ชีวิตไหม According to Acts chapter 10, จากพระธรรมกิจการบทที่ verse 44, 10ข้อที่44 Cornelius and his family, คนในร้อยโคอร์เนเลียสกับครอบครัวของเขา although they were Gentiles, ถึงแม้ว่าเป็นคนต่างชาติ they realized that they need redemption. เขาก็ตระหนักว่าเขาต้องการรับการไถ่ So they called for Peter. จึงส่งคนไปเชิญเปโตรมา And when Peter came and shared the word, และเมื่อเปโตรมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า those who are listening to the word receive the Holy คน Spirit. ที่ฟังถ้อยคำของพระเจ้าก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ And I believe those who are serious in hearing the word of God และผมเชื่อว่าคนที่ตั้งใจจริงเอาจริงเอาจังกับการฟังพระวจนะของพระเจ้า will receive the Holy Spirit. ก็จะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย I pray that tonight, ผมอธิษฐานว่าขอให้คืนนี้ as you hear the word of เมื่ God, อพี่น้องฟังพระวจนะของพระเจ้า the Holy Spirit will come upon you พระวิญญาณจะเสด็จมาเหนือท่าน and He will answer your prayers. และพระองค์ก็จะตอบคำอธิษฐานของท่าน And so, today we are today and tomorrow, และวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ we're going to share about this book. เราจะแบ่งปันถึงหนังสือเล่มที่2 This book หนังสือเล่มนี้ is about this book. ก็เกี่ยวข้องกับหนังสือพระคัมภีร์ But what part of the Bible is this about? แต่ว่าพูดให้เจาะจงเล่ม2เนี่ยพูดถึงพระคัมภีร์ตอนไหน This book is about the Exodus and the wilderness journey. ก็คือเป็นช่วงเหตุการณ์การอพยพในถิ่นทุรกันดารนะครับ And so, the Israelites ชนชาติอิสราเอลนะครับ and even the Jews, believing Jews today, แม้แต่คนยิวที่ they believe that the biggest story of redemption and salvation in the Bible ชาวยิวในทุกวันนี้นะครับเชื่อว่าเรื่องราวแห่งการไถ่และความรอดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด the redemption story other than the crucifixion of Jesus Christ เรื่องราวของการไถ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถ้าไม่นับการที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขน they believe that the first redemption and salvation story in the Old Testament เขาเชื่อว่าเรื่องราวของการไถ่และความรอดในพระคัมภีร์เดิมนั้น is about the Exodus and the wilderness journey ใกล้กันมากไม่ได้เกี่ยวข้องกับการ Exodus เกี่ยวกับการอพยพออกมาจากแผ่นดินอียิปต์นั่นเอง And so for the Israelites in the Old Testament times, ดังนั้นสำหรับคนอิสราเอลนะครับในยุคของพระคัมภีร์เดิม Exodus was the salvation story. เรื่องราวของการอพยพก็คือเรื่องราวของความรอด And from here, จากจุดนี้เอง we see God's plan of Jesus coming to this earth and dying on the cross. เราจึงได้เห็นแผนการของพระเจ้านะครับเป็นแบบจำลองแผนการของพระเจ้าที่จะให้พระเยซูเข้ามาในโลกและตายบนไม้กางเขน And in here, ในเรื่องราวตอนนี้ God plans His calendar พระ and เจ้า His feasts พระเจ้าก็จัดลำดับเหตุการณ์ปฏิทินของพระองค์ that tell us about ซึ่งจะบอกให้เรารู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น the entire history of redemption เป็นประวัติศาสตร์การไถ่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ all the way to Revelation. ตั้งแต่ปฐมกาลไปจนถึงวิวรณ์ So this is one of my favorite books ดังนั้นหนังสือเล่มที่2เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมโปรดมากเล่มหนึ่ง because this book and this map เพราะว่าหนังสือเล่มนี้แล้วก็แผนที่อันนี้ tell us about number one, my life. เป็นมีเนื้อหาอย่างแรกเลยมีเนื้อหาที่บอกเกี่ยวกับชีวิตของเราเองที่จะได้รับการไถ่ Can you see this? ฟังไหมฟัง So this is my life map. นี่คือเหมือนกับแผนที่
ของชีวิตของเขาเอง Let me ask you, is this your life map today? ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นแผนที่ชีวิตของพี่น้องได้ไหมครับ Really? จริงหรือเปล่า How? This is a map of Israel. นี่เป็นไปได้ยังไงที่เป็นแผนที่ของชนชาติอิสราเอล This is Egypt here, ตรงนี้คือประเทศอียิปต์ and this is Israel. ตรงนี้คือประเทศอิสราเอล This is Sinai Peninsula. ตรงนี้คือคาบสมุทรซีนาย How is this your life map? ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตมาเป็นแผนที่ชีวิตของเราได้ยังไง And at the same time, this is the map that tells us about Jesus. ขณะเดียวกันก็เป็นแผนที่ที่บอกเล่าเรื่องราวของพระเยซูให้แก่เรา So today and tomorrow, we're going to study about why this is about Jesus and why this map is about myself. ดังนั้นคืนนี้กับวันพรุ่งนี้เราจะศึกษาเพื่อทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ส่วนนี้นะครับว่าทำไมแผนที่นี้จึงเป็นเกี่ยวข้องกับพระเยซูและเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไร So God makes a covenant with Abraham. พระเจ้าทำพันธสัญญากับอับราฮัม And when God makes a covenant with Abraham, เมื่อพระเจ้าทำพันธสัญญากับอับราฮัมนั้น this covenant is like a prophecy. การพันธสัญญาเนื้อหาของพันธสัญญานั้นเกี่ยวคล้ายกับเป็นคำทำนายถึงอนาคต Let us turn to Genesis chapter 15, อยากจะให้เราเปิดดูพระธรรมปฐมกาลบทที่ verses 13 through 16. 15 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 16 Genesis 15, 13 through 16. ปฐมกาลบทที่ 15 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 16 Verse 13 it says, God said to Abraham, know for certain that your descendants will be strangers in a land that is not theirs, where they will be enslaved and oppressed 400 years. ข้อที่ 13 พระองค์จึงตรัสแก่อับรามว่าเจ้าจงรู้แน่เถิดว่าเชื้อสายของเจ้าจะเป็นคนต่างด้าวในดินแดนซึ่งไม่ใช่ที่ของพวกเขาและพวกเขาจะต้องรับใช้ชาวเมืองนั้นจะกดขี่เขาถึง100 ปี God is making two promises here. พระเจ้าให้คำสัญญาไว้2 ข้อในตอนนี้ God says to Abraham, you will have descendants as many as the stars in the sky. อย่างแรกพระเจ้าบอกว่าอับราฮัมเจ้าจะมีลูกหลานมากมายเหมือนกับดวงดาวในท้องฟ้า Secondly, God is saying, I will give you this land of Canaan to you and your descendants. อย่างที่2พระเจ้าบอกกับอับรามว่าเราจะให้แผ่นดินคานาอันเป็นมรดกแก่เจ้าและลูกหลานของเจ้า And Abraham asks God, อับราฮัมก็ถามพระเจ้า verse 8, ข้อที่ O Lord God, how may I know that I will possess this land? 8อับราฮัมก็ถามว่าข้าพระองค์จะรู้ได้อย่างไรว่าจะได้ครอบครองจะได้เป็นเจ้าของแผ่นดินนี้ And that's when God makes this covenant with him. And he says, when this happens to you, you will know that this land will be yours. ดังนั้นพระเจ้าจึงทำพันธสัญญากับอับรามเพื่อจะบอกว่าเมื่อเกิดขึ้นตามนี้จริงเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นตามนี้จริงเจ้าจะรู้แน่ว่าเจ้าจะได้ครอบครองแผ่นดิน And so this is a promise and prophecy that God will fulfill His promise to Abraham. ตรงนี้นะครับเป็นทั้งคำสัญญาแล้วก็เป็นทั้งคำพยากรณ์ที่จะบอกให้รู้ว่าพระเจ้าจะทรงรักษาข้อสัญญาที่มีต่ออับราฮัม What is the land we are praying and hoping to get into? แผ่นดินที่เราต้องการเข้าไปยึดครองแผ่นดินที่เราต้องการเป็นสมบัติของเรานั้นคืออะไร Which kingdom? Kingdom of God, kingdom of heaven, right? แผ่นดินสวรรค์ราชอาณาจักรสวรรค์ So your Canaan is heaven. คณานของเราก็คือสวรรค์ And God is saying, when these things happen to you, you will know that I will give you Canaan. พระเจ้าก็บอกว่าเมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเจ้าก็จะรู้ว่าเจ้าจะได้ครอบครองคณาอันของเจ้า So what will happen? First, จะเกิดอะไรขึ้นอย่างแรกสุด verse 13, ข้อที่ 13 your descendants will be strangers in a land that is not theirs. เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหนึ่งลูกหลานของอับรามจะเป็นคนต่างด้าวต่างแดนในที่ที่ไม่ใช่ของเขาเอง They will be enslaved and oppressed 400 years. เขาจะต้อง
เป็นทาสเป็นเวลาถึง400 ปี Is that a blessing or curse? อันนี้เป็นพระพรหรือว่าเป็นคำสาปแช่งครับ God says, I promise you. พระเจ้าบอกว่าสัญญาไว้เลย And then verse 14, but I will also judge the nation whom they will serve. ข้อ14ผมก็บอกว่าแต่เราจะลงโทษแผ่นดินที่เขารับใช้เป็นทาสอยู่ And afterward they will come out with many possessions. จากนั้นเขาจะออกมาจากแผ่นดินนั้นด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย And then verse 15, as for you, ข้อที่15สำหรับ speaking เจ้า to Abraham, สำหรับอับราฮัม you shall go to your fathers in peace, you will be buried at a good old age. เจ้าก็จะไปอยู่กับถูกรวบรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษเจ้าจะจากไปตอนอายุแก่มากทีเดียว So did these things happen later? ถ้าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในเวลาต่อมา When did this happen? เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ Not during Abraham's time, ไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยของอับราฮัม not during Isaac's time, ไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยของอิสอัค not during Jacob's time, ไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยของยาโคบ but it started from the time of Jacob แต่ว่าเริ่มต้นก่อตัวขึ้นในสมัยของยาโคบ through the time of Joseph ผ่านไปยังลูกของเขาที่ชื่อโยเซฟ and through the descendants of Israel. แล้วก็ลูกหลานคนอิสราเอลนะครับในเวลาต่อมา They were enslaved in Egypt ทุกคนเหล่านั้นเป็นทาสอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ for 430 years. เป็นเวลาทั้งสิ้น 430 ปี They lived in Egypt 430 years, but they were enslaved 400 years, just as God said here. เขาเป็นทาสจริงๆก็ 400 ปี แต่ว่าอยู่ทั้งหมด 430 ปี ช่วงที่เป็นทาสคือ 400 And then God said, but they will come out because God will judge that land. แต่ว่าพระเจ้าตรัสต่อไปว่า พวกเขาก็จะได้ออกมาจากแผ่นดินนั้นเพราะพระเจ้าจะลงโทษจะพิพากษาแผ่นดินนั้น Did that happen? เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไหมครับ And this is the Exodus. นี่คือเป็นเหตุการณ์ของการอพยพนะครับ And then God says, verse 16, แล้วข้อที่ 16 พระเจ้าตรัสไว้ว่า then in the fourth generation, ในชนรุ่นที่ they will return here, for the iniquity of the Amorites is not yet complete. 4 ในชั่วอายุที่ 4 เชื้อสายของเจ้าจะกลับมาที่นี่อีกด้วยว่าความบาปชั่วของคนอาโมไรยังไม่ครบถ้วน This is a big question. God says, in the fourth generation, they will return นี่เป็น to this land. คำถามข้อใหญ่ก็คือในชั่วอายุที่ 4 เขาจะกลับมาที่คานาอัน So, that is the key. You want to go into our Canaan, right? God, kingdom of heaven. เราทุกคนอยากจะไปแผ่นดินคานาอันของเราก็คือสวรรค์ใช่ไหมครับ God says you will go in the fourth generation. แต่ว่าพระเจ้าบอกในเป็นเหมือนกับทำนายไว้ล่วงหน้าว่าเราจะได้ไปในชั่วอายุที่ Are you the fourth generation? 4 เราเป็นคนรุ่นที่ 4 หรือเปล่า Where do we start counting? เรานับรุ่นที่ 1 จากที่ไหนครับ But I pray through the study today, you will become the fourth generation. ก็ขออธิษฐานว่าแบบนี้นะครับเมื่อเราศึกษาด้วยกันอธิษฐานขอให้พวกเราได้กลายเป็นคนรุ่นที่ 4 รุ่นนี้ Amen. This time, we were here 2 years ago. Yeah, two years ago in the same hotel, bigger conference room. เรา2 ปีก่อนเราจัดที่ห้องใหญ่นะครับที่โรงแรมเดียวกัน Who was here 2 years ago? ใครมาบ้างรอบแรก Wow. ส่วนใหญ่นะ But somehow this time, although the number is smaller, ครั้งนี้ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าจำนวนคนจะน้อยลง I feel like we have real, genuine people who are hungry for the word of แต่ God. มีความรู้สึกว่าคนที่มารุ่นเนี้ยหิวกระหายหาพระวจนะพระเจ้ามากกว่านะ If you become the fourth generation, ถ้าเราได้กลายเป็นคนรุ่นที่ I believe God will bless Thailand 4 ก็เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรประเทศไทย because of you. เพราะชีวิตของพี่น้อง So, today and tomorrow, วันนี้กับพรุ่งนี้ you have to study hard ต้องศึกษากันต้องเรียนกันหนัก for the blessing of Thailand. เพื่อเห็นแก่พระพรที่จะตกมายังประเทศไทย Because of you, your family can be blessed. เพราะว่าตัวของพี่น้องนะครับเพราะเห็นตัวท่านเอง
ครอบครัวของท่านก็จะได้รับพระพร You're sacrificing precious Friday night. ท่านยอมสละวันศุกร์ที่น่าจะเป็นวันไปเที่ยวนะครับสนุกสนานสุดยอดเสียสละ You're sacrificing very important Saturday morning. เราเสียสละเช้าวันเสาร์ที่เป็นวันที่มีประโยชน์มีค่าสำหรับเรามาก But I believe God will give you something more precious. แต่ขอยืนยันว่าพระเจ้าจะอวยพรให้ท่านได้รับบำเหน็จมากกว่านั้นอีกนะครับ So are you ready to become the fourth generation? พี่น้องพร้อมหรือยังที่จะเป็นคนรุ่นที่สี่ Amen? Amen. So let's begin. เราจะเริ่มต้นกันตรงนี้นะครับ So the Exodus คำว่าอพยพ is salvation story. อพยพหนังสืออพยพเป็นเรื่องราวของความรอดเรื่องราวของความรอด And God prophesied about this story of Exodus พระเจ้าก็ทำนายหรือพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าถึงเหตุการณ์ที่ของการอพยพที่จะเกิดขึ้น in what we just read, Genesis 15:13 through 16. ที่เราเพิ่งอ่านไปเมื่อสักครู่นะครับเกิดตามพระธรรมปฐมกาลบทที่ 15 ข้อ 13 And ถึง 16 the key is the fourth generation. คำสำคัญที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือชนรุ่นที่สี่ So today let us think about, first point, who is the fourth generation? ประการที่หนึ่งนะครับเราจะมาคิดด้วยกันว่าคนรุ่นที่สี่คือใคร So it goes from Abraham, God speaking to Abraham. So Abraham becomes first generation. พระเจ้าพูดกับอับราฮัมเป็นคนแรกดังนั้นอับราฮัมคือรุ่นที่หนึ่ง And then second generation, รุ่นที่สองคือใคร Abraham had two sons, right? อับราฮัมมีลูกสองคน Right? Abraham had two sons? ใช่ไหม Wow, very good, very good. Yeah. Abraham had more than two sons. That was a trick question. But initially, Abraham had two sons. มีคำตอบหลายแบบนะครับอับราฮัมมีลูกหลานมันมากมายเป็นเรื่องราวของฟ้าแต่ว่าแต่เดิมเนี่ยมีลูกชายสองคน Who are the first two sons Abraham had? สองคนแรกคือใคร Ishmael อิสมาเอล and Isaac, right? สองคนนะครับ Who is the covenanted son? แล้วใครเป็นลูกแห่งพันธสัญญา If you were here last time, you learned about genealogy. ครั้งที่ผ่านมาถ้าใครมาเนี่ยก็จะเรียนรู้เรื่องลำดับพงศ์พันธุ์ของเขา And this genealogy is not about blood lineage, ซึ่งเมื่อเราดูลำดับพงศ์พันธุ์เนี่ยไม่เกี่ยวกับการสืบเชื้อสายทางสายเลือด it's about who receives God's covenant. แต่พูดง่ายๆคือใครเป็นคนที่ได้รับพันธสัญญาของพระเจ้านะครับสายไหนที่ได้รับพันธสัญญา I believe you are the ones who will receive God's covenant. ส่วนผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนเนี่ยก็คือคนที่ได้รับพันธสัญญาของพระเจ้า Like Isaac. เช่นเดียวกันกับอิสอัค So he becomes the spiritual firstborn. ดังนั้นถือว่าอิสอัคเป็นบุตรหัวปีฝ่ายวิญญาณ And then Isaac had two sons. และอิสอัคก็มีลูกสองคน Who are their names? ชื่ออะไรบ้างครับ Esau and เอซาวกับยาโคบ Jacob, right? So who received the covenant of God? ใครได้รับพันธสัญญาครับยาโคบ Now this becomes harder now. อันนี้จะยากขึ้นอีกหน่อย Jacob had how many sons? ยาโคบมีลูกกี่คน 12 sons มีลูกชาย plus one daughter. 12 มีลูกสาว1 คน Which one is the firstborn? ใครถือว่าเป็นคนหัวปี So who's the fourth generation? ใครคือรุ่นที่สี่ Let's think, who's the firstborn? ใครเกิดก่อนเพื่อนอย่างนี้ก่อน Reuben? รูเบน But what happened to him? เกิดอะไรขึ้นกับรูเบน According to Genesis chapter 35, verse 22, สมการบทที่ 35 ข้อ 32 and Genesis chapter 49, แล้วก็บทที่ 49 let us read verse 1 through 3. ข้อ 1 ถึง 3 Genesis 49, สมการบทที่ 49 ข้อ 1 2 3 Jacob summoned his sons and he is blessing his sons. And verse 3, it says,
แล้วเขาก็เรียกลูกๆเข้ามาแล้วก็ท่านก็อวยพรลูกของเขาแต่ละคน Can you read verse 3 for us, please? ข้อ 3 รูเบนเอ๋ยเจ้าเป็นบุตรหัวปีของเราเป็นกำลังและเป็นผลแรกแห่งเรี่ยวแรงของเราเป็นสูงสุดของเกียรติและสูงสุดของพลัง What did he do? รูเบนทำอะไร Reuben committed adultery. รูเบนก็ล่วงประเวณี He slept with Bilhah, เขาไปนอนกับนางบิลฮา who was Jacob his father's concubine. ซึ่งไว้เป็นภรรยาน้อยของคุณพ่อนะครับคือยาโคบ So God says, Reuben cannot be the พระ first เจ้า one. จึงบอกว่ารูเบนเป็นไม่ได้ Then who's number 2 and number 3? คนลูกคนที่สองที่สามคือใคร Simeon ซิเมโอน and Levi. แล้วก็เลวี Right? Genesis 34 บทที่34 and 49 ข้อที่49 verses 4 and 5. บทที่34นะครับแล้วก็บทที่49ข้อ4ข้อ Chapter 5 34 and chapter 49 verses 4 and 5. บทที่34แล้วก็บทที่49ข้อ4ข้อ5 Verse 5 and 6, I'm sorry. 3 and 4. 4, still about Reuben, uncontrolled as water, you shall not have preeminence. So he cannot be the firstborn. ข้อ4เป็นเรื่องของรูเบนนะครับที่บอกว่าเจ้าเชี่ยวกรากอย่างนั้นจึงสูงสุดไม่ได้ Because you went up to your father's bed. เพราะเจ้าขึ้นไปบนเตียงบิดาของเจ้า And then Simeon and Levi, verse 5. ข้อที่5กับข้อที่6เป็นเรื่องของซิเมโอนกับเลวี You know the story about what happened, right? เรารู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสองพี่น้องนี้ใช่ไหม If you say yes, we go faster. If you say no, I have to explain. ถ้าใครรู้แล้วเราก็จะไปได้เร็วขึ้นถ้าใครยังไม่รู้ If you don't say ต้องอ anything, ธิบาย I don't say anything. ถ้าเราไม่รู้ไม่ลือนะครับผมก็ไม่พูดอะไรเหมือนกัน So do you know what Simeon and Levi did? ซิเมโอนกับเลวีทำอะไร revenge Yeah. So they did a revenge on for their sister who was raped, right? ดีนาใช่ไหมดีนาถูกข่มขืนแล้วก็สองคนนี้ก็ไปฆ่าศัตรู But they say, we will give you our sister in marriage. They promised. แต่จริงเขาไปสัญญานะครับว่าจะยกน้องสาวให้แต่งงาน But they said, but if you want to get married to our family, all of your men need to be circumcised. แต่ว่าถ้าหากอยากจะแต่งงานทุกคนจะต้องทุกคนทั้งเผ่าเนี่ยของเขาจะต้องเข้าสุนัตก่อน So the entire tribe of Shechem got circumcised. นั้นบรรดาลูกหลานของเชคเคมก็พากันเข้าสุนัต So when all men were circumcised, they could not move. พอเขาเข้าสุนัตนะครับก็กำลังบาดเจ็บอยู่ So Simeon and Levi took their sword ซิเมโอนกับเลวีก็ฉวยโอกาสที่เขากำลังพักรักษาตัวอยู่ and went through and killed all those men. ก็ไล่ฆ่าคนพวกนั้นทั้งหมด That's why God says that their swords are implements of violence. ซึ่งแล้วพระคัมภีร์ก็บอกว่ากระบี่ของพวกเขาเป็นอาวุธร้ายแรง What did they do? เขาทำอะไร Reuben broke the covenant of marriage. รูเบนทำลายพันธสัญญาของการแต่งงาน Simeon and Levi ส่วนซิเมโอน broke the covenant ทำลายพันธสัญญา of circumcision, เรื่องการเข้าสุนัต defiled it. ทำให้เป็นมลทิน As a result, they could not become the firstborn of the covenant of God. เขาจึงไม่สามารถเป็นบุตรหัวปีในฝ่ายวิญญาณได้ The people who are recognized by God in the Bible, คนที่ได้รับการยอมรับจากพระเจ้าในพระคัมภีร์ people who are saved by God, คนที่ได้รับความรอดจากพระเจ้า and people who are
blessed by God คนที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า are the people who consider the covenant of God as number one in their life. ก็คือคนที่ให้เกียรตินับว่าพันธสัญญาของพระเจ้าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอันดับหนึ่งในชีวิตของเขา I pray and bless you in the name of the Lord that you, in all of your life, the covenant of God will be the most important thing. ผมก็อธิษฐานและก็ขออวยพรพี่น้องว่าตลอดชีวิตของท่านจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของพันธสัญญาของพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งในชีวิตของท่าน But these guys did not keep the covenant of แต่ God. ทั้งสองคนนี้ก็ไม่ได้รักษาพันธสัญญาของพระเจ้าด้วย For Reuben, his sexual desire went ahead of the covenant of God. สำหรับรูเบนความปรารถนาทางเพศรุนแรงกว่าความรักที่มีต่อพันธสัญญา Simeon and Levi, their anger and their wrathful thoughts, their violence went ahead of the covenant of สำหรับ God. ซิเมโอนกับเลวีความโกรธนะครับความปรารถนาที่จะแก้แค้นสำคัญกว่าพันธสัญญาของพระเจ้า So it's not Reuben, it's not Simeon, it's not Levi. ดังนั้นไม่ใช่รูเบนไม่ใช่ซิเมโอนไม่ใช่เลวี Who's the next in line? คนถัดมาเป็นใครครับ Judah. ยูดาห์ So let's turn to Genesis 49 again, ข้อบทที่ 49 อีกครั้งหนึ่งนะครับ verse 8. ข้อที่ Judah, your brothers shall praise you. Your hand shall be. Go ahead and read the whole 8 ยู verse. ดาห์เอ๋ยพวกพี่น้องจะสรรเสริญเจ้ามือของเจ้าจะจับคอเหล่าศัตรูของเจ้าบรรดาบุตรชายของบิดาจะน้อมลงคำนับเจ้ายูดาห์เป็นลูกสิงห์ลูกเอ๋ยเจ้าขึ้นไปจากเหยื่อเขาก้มลงเขาหมอบลงเหมือนสิงห์ตัวผู้และเหมือนสิงห์ใครจะกล้าแย่เขาให้ลุกขึ้นคาถาจะไม่ขาดไปจากยูดาห์ทั้งไม้ถือของผู้ปกครองจะไม่ขาดไปจากวางเท้าของเขาจนกว่าชิโลจะมาและชนชาติทั้งหลายจะเชื่อฟังเขาผูกปลาผู้ของเขาไว้ที่เท้าองุ่น Amen. Verse 10. Finish at verse 10. อย่างคือข้อสิบ So it says, the scepter shall not depart from Judah. พ่อพี่บอกว่าคาถาจะไม่ขาดไปจาก And it says, ยูดาห์ until Shiloh comes. Shiloh is the name of the coming Lord. คือวัน Name of the coming Lord. Jesus. จนกว่าชิโลจะมานะครับชิโลก็หมายถึงพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะเสด็จมา So Judah receives the blessing of the covenant. และยูดาห์ได้รับพระพรแห่งพันธสัญญา But there is one passage in the Bible, First Chronicles, แต่ก็มีพระคัมภีร์อยู่ตอนหนึ่งนะครับหนึ่งพงศาวดารบทที่ 5 ข้อ 1 ข้อ 2 chapter 5, verse 2. หนึ่งพงศาวดาร Chapter 5, verses 1 and หนึ่งพงศาวดารบทที่ 5 ข้อ 1 ข้อ 2. That makes us wonder. 2ทำให้เราประหลาดใจว่า So let us turn to First Chronicles, ไปเปิดดูด้วยกันเลยนะครับหนึ่งพงศาวดารบทที่ chapter 5, verses 1 and 5 บทที่ 5 ข้อ 1 ข้อ 2พงศาวดารบทที่ 5 บุตรของรูเบนผู้เป็นบุตรหัวปีของอิสราเอลรูเบนเป็นบุตรหัวปีก็จริงแต่เพราะเขาได้ทำที่ให้ที่นอนของบิดาของเขามีมลทินสิทธิบุตรหัวปีของเขาจึงถูกมอบให้กับบุตรของโยเซฟผู้เป็นบุตรของอิสราเอลดังนั้นรูเบนจึงไม่ได้อยู่ในทะเบียนลำดับพงของบุตรหัวปีแม้ว่ายูดาห์มีกำลังมากท่ามกลางพวกพี่น้องของเขาและมีผู้ครอบครององค์หนึ่งมาจากเขาแต่สิทธิบุตรหัวปีก็ยังเป็นของโยเซฟ 2. And so in this genealogy of Chronicles, ในลำดับพงศ์พันธุ์ที่อยู่ในพงศาวดารตอนนี้ God is telling us พระเจ้าบอกเรา Reuben is not the firstborn, ว่ารูเบนไม่ได้เป็นบุตรหัวปี but instead the birthright was given to Joseph. แต่ว่าสิทธิบุตรหัวปีนั้นตกเป็นของโยเซฟ And he says, Judah prevailed over his brothers, แล้วก็บอกว่ายูดาห์มีชัยชนะเหนือพี่น้องทุกคน and from him the leader, who is the Messiah, will come. แต่ว่าจากยูดาห์นั่นเองพระเมสสิยาจะบังเกิดมา But
birthright แต่สิทธิบุตรหัวปีเป็นไง belonged to Joseph. เป็นของโยเซฟ So the fourth generation here ดังนั้นชนรุ่นที่สี่ is Joseph. คือโยเซฟ I did not do that. So the fourth generation ชนรุ่นที่สี่ is Joseph. คือโยเซฟ And so let us think about, as a second main point, อยากจะให้เรามาดูประเด็นสำคัญประการที่สอง why Joseph? ทำไมจึงเป็นโยเซฟ Who is this person Joseph? โยเซฟคนนี้เป็นใคร Let us think about what happened to Joseph in his life. เรามาคิดถึงว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของโยเซฟ First, you know the story about Joseph, right? เรารู้เรื่องราวของโยเซฟกันดีแล้วใช่ไหมครับ Okay. A very interesting story because his story is taken out from all of his brothers and treated very specially. ก็น่าสนใจเกี่ยวกับชีวิตของโยเซฟเพราะว่าเขาโดดเด่นกว่าพี่น้องทุกคนนะครับถูกนำออกมาจากกลุ่มพี่น้องทั้งหมดแล้วก็เน้นเรื่องราวชีวิตของเขาค่อนข้างจะละเอียด And Joseph was his father's loved son. อย่างแรกโยเซฟเนี่ยเป็นลูกคนโปรดของคุณพ่อ And so, because his father loved him so much, เพราะเห็นที่คุณพ่อรักเขามาก what was a sign? มีเครื่องหมายอะไรที่แสดงว่าพ่อรักเขามาก He gave him เขา a เอาอะไร special garment. เขาเอาเสื้อลายใช่ไหมเสื้อลายนะครับให้โยเซฟเป็น It's called varicolored tunic. เป็นเขาภาษาไทยใช้อะไรนะเป็นเสื้อลายอย่างดีนะครับเสื้อคลุม And he was sent by his father แล้วก็จากนั้นก็มีเหตุการณ์ว่าพ่อส่งโยเซฟไปหาพี่น้อง to the brothers, ไปหาพวกพี่น้องของท่าน to his people. เป็นคนของท่านเป็นคนของโยเซฟ But he was not accepted by the brothers, เหตุการณ์ต่อมาก็คือพวกพี่น้องไม่ต้อนรับไม่ยอมรับโยเซฟ but he was hated by the brothers. แล้วก็ถูกเกลียดชังจากพี่น้องของเขา And so the brothers sold him. เขาจึงขายโยเซฟให้ไปเป็นทาส Whose idea was it to sell Joseph? ใครเป็นคนออกความคิดว่าจะขายโยเซฟจำได้ไหม Judah. ยูดาห์ Sold by Judah โดยยูดาห์ได้ขายโยเซฟเป็นทาส into the hands of the Gentiles. ขายให้แก่คนต่างชาติ His garment เสื้อคลุมของเขานะครับ was bloodied โชดเลือดเอาไปชุบเลือด with animal blood, เป็นเลือดของสัตว์ animals sacrifice. เป็นคือมีสัตว์ที่ต้องถูกฆ่าเป็นเครื่องสังเวยเพื่อกลบเกลื่อนความผิดของพวกพี่น้อง So he became a servant, เขาจึงกลายไปเป็นทาสไปเป็นคนรับใช้ but he was wrongly accused. แล้วก็ถูกใส่ร้ายแบบเป็นความเท็จนะครับ And he went to the down to dungeon, แล้วก็ตกต่ำไปอยู่ในคุก a prison, คุกใต้ดินนะครับ for someone else's sin. ทั้งที่เป็นความผิดเป็นความบาปของคนอื่น And in that dungeon like grave, right? ในคุกใต้ดินนะครับก็เป็นเหมือนกับหลุมศพ There were two criminals by him. ตรงนั้นมีนักโทษอยู่สองคนที่อยู่ข้างโยเซฟ One was saved, คนหนึ่งได้รับความรอด the other cursed. อีกคนหนึ่งถูกป
ปรับโทษประหารจนตาย And Joseph ส่วนโยเซฟ is raised ก็ถูกยกชูขึ้นเปรียบเหมือนกับ to the throne. ถูกแต่งตั้งนะครับขึ้นสู่บัลลังก์ And later, his father receives him back. ต่อมาพ่อยาโคบนะครับก็รับโยเซฟได้รับโยเซฟกลับขึ้นมา A son that was thought to be dead คือลูกที่เหมือนกับคนที่ตายไปแล้ว came back to life. ได้กลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง Whose story is this? เรื่องราวนี้สะท้อนถึงชีวิตของใครครับ Why? ทำไม Father's loved son คือเป็นบุตรที่รักของคุณพ่อ sent by the father to his brothers. แล้วก็พระเจ้าพระบิดาส่งไปยังท่ามกลางพวกพี่น้องของท่าน But his people did not accept him. แต่ว่าชนชาติของท่านไม่ยอมรับท่าน They hated him. ก็เกลียดชังพระองค์ And the brothers sold him, แล้วก็คนเหล่านั้นก็ขายพระองค์ especially Judah. โดยเฉพาะยิ่งยูดาห์ In Greek, Judah is Judas. ก็ในภาษากรีกนะครับยูดาห์ก็มีอ่านว่ายูดาส Into the hands of the Gentiles to punish him. Sold by Judah into the hands of the Gentiles to ขาย punish him. ให้คนต่างชาติได้พิพากษาพระองค์ His garment was taken off เสื้อผ้าของพระองค์นะครับก็ถูกดึงออก and torn แล้วก็ฉีก and bloodied. และเต็มไปด้วยเลือด He was wrongly accused พระองค์ถูกใส่ร้าย and he was put to the cross. แล้วก็ถูกตรึงบนไม้กางเขน Punishment. พิพากษาบนไม้กางเขน There were two criminals by his cross. ข้างๆพระองค์นั้นก็มีนักโทษอยู่สองคน One was saved, one คนหนึ่งได้รับความรอดอีกคนหนึ่งพินาศ and Jesus died on the cross. และพระเยซูก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเข He น was buried in the tomb, ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ but now he's raised to the throne. แต่เดี๋ยวนี้พระองค์ได้เป็นขึ้นมาจากความตายและประทับอยู่บนพระบัลลังก์ He was the dead son พระองค์เป็นเหมือนกับลูกที่ตายไปแล้ว that came back to life. แต่กลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งต่อหน้าพระบิดา Joseph's life is very important ชีวิต because ของโยเซฟก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง he points to and foreshadows Jesus Christ. ภาพของโยเซฟเป็นเหมือนเงาที่จะทำนายถึงชีวิตของพระเยซู That's why 1 Chronicles chapter 5 verse 12, the covenantal genealogy เพราะเหตุนี้1 พงศาวดารบทที่ 5 ข้อ 1 ข้อ 2 นะครับจึงพูดถึงลำดับพงศ์พันธุ์ในฝ่ายวิญญาณของคนที่ได้รับพันธสัญญาว่า tells us that Joseph is the firstborn. โยเซฟได้กลายเป็นบุตรหัวปี So, in this life, let us reorganize what Joseph was to his brothers. ในชีวิตนี้เนี่ยนะครับเราลองมาดูว่าโยเซฟมีบทบาทอย่างไรต่อพี่น้องของท่านบ้าง Joseph. นี่คือโยเซฟนะครับ To the brothers, สำหรับพี่น้องของเขาแล้ว he was the firstborn เขาเป็นลูกหัวปี who became ที่ได้กลายเป็น their savior. ผู้ช่วยให้รอดของพวกพี่น้อง Joseph, when he became the prime minister, he received a new name by Pharaoh. เมื่อโยเซฟได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอียิปต์นะครับก็ได้รับชื่อใหม่ที่ฟาโรห์แต่งตั้งให้ And his new name was Zaphenath. คือเซฟนัทนะครับเซฟนัท Which means savior of the world. เซเดีย Savior of the world. ความหมายของภาษาอียิปต์นะครับก็คือผู้ช่วยให้รอดของโลก Because of Joseph, Egypt was saved. เพ
เพราะเหตุที่โยเซฟช่วยนะครับจึงทำให้อียิปต์ได้รับความรอด The world was saved. ทั้งโลกก็ได้รับความรอด Because of Joseph's sacrificial life, เพราะชีวิตของโยเซฟที่เสียสละทนทุกข์มาตลอด his brothers were saved. พี่น้องของเขาก็ได้รับการช่วยให้รอด Genesis 45 verse 5, ในปฐมกาลบทที่45ข้อ Joseph tells his brothers, 5โยเซฟบอกกับพวกพี่น้องของท่านว่า God sent me here first, พระเจ้าได้ส่งเรามาล่วงหน้า ahead of you, ก่อนหน้าพวกท่าน so that he can save you through me. เพื่อพระเจ้าจะได้ช่วยชีวิตของพวกท่านให้รอดผ่านทางตัวเรา And as we read in 1 Chronicles, อย่างที่เราได้อ่านในพระธรรมหนึ่งพงศาวดาร chapter 5 verses 1 and บทที่5ข้อ1ข้อ 2, he's the firstborn, 2พระองค์ true โย firstborn. เซฟเป็นบุตรหัวปี Secondly, ประการที่2 he was a priest for his brother. โยเซฟเป็นปุโรหิตสำหรับพวกพี่น้องของเขา And that priestly position is shown by the garment. ความเป็นปุโรหิตนะครับสะท้อนให้เห็นได้จากเสื้อคลุมของโยเซฟ High priest's garments were very, very colored. เสื้อคลุมของมหาปุโรหิตโดยทั่วไปจะมีสีสันมาก And one of the most important piece of garment that the high priest had to wear in going into the Holy of Holies แล้วก็ชิ้นส่วนนะครับอาภรณ์ชิ้นหนึ่งที่ปุโรหิตที่มหาปุโรหิตจะต้องสวมใส่ขณะที่เข้าไปในห้องอภิสุทธิสถานห้องที่บริสุทธิ์ที่สุด was called tunic. ก็คือชิ้นส่วนที่เรียกว่าทูนิกภาษาไทยไม่ทราบ In Hebrew, it's katonet. ซึ่งภาษาฮิบรูเรียกว่าคาโทเนต And the garment that Jacob gave to Joseph is also katonet. ซึ่งเสื้อคลุมที่ยาโคบให้แก่โยเซฟเนี่ยนะครับก็ใช้คำเดียวกันก็คือคำว่าคาโทเนต Priest is a savior. มหาปุโรหิตก็เปรียบเหมือนกับผู้ช่วยให้รอด Priest is the one that stands in between and mediates between God and people. มหาปุโรหิตนะครับเป็นคนที่ยืนอยู่ระหว่างกลางกับพระเจ้าระหว่างพระเจ้ากับประชาชน Sinners come to the priest and receive forgiveness. เมื่อคนบาปทำผิดบาปเขาก็จะมาหามหาปุโรหิตแล้วก็ได้รับการยกโทษบาป So in Genesis 45 verse 5, once again, ดังนั้นในปฐมกาลบทที่45ข้อที่5 Joseph forgives his brothers. โยเซฟได้ยกโทษให้แก่พวกพี่น้องของท่าน Genesis 49, แล้วก็ปฐมกาลบทที่49 Genesis 49, verses last verse, 32. I'm sorry, Genesis 50, 50, ที่50 verse 24. ข้อที่ Sorry. 90 Verse 21. Verse 21, verse 8. Verse 20 and 21. As for you, you meant evil against me, but God meant it for good and in order to bring about His present result. ปฐมกาลบทที่50บทสุดท้ายนะครับข้อที่20บอกว่าพวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริงแต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีดังที่เป็นอยู่วันนี้คือช่วยชีวิตคนเป็นมาก So we can see Joseph completely forgives his brothers. เราจะเห็นว่าโยเซฟเนี่ยยกโทษให้พวกพี่น้องของเขาอย่างสิ้นเชิง And third, Joseph is a sacrifice. ประการที่3ตัวโยเซฟนั้นก็เป็นเครื่องบูชาเป็นผู้ที่เสียสละ Joseph was sacrificed for the sake of his brothers and for the will of God. โยเซฟต้องกลายเป็นเหมือนเครื่องบูชาลบบาปนะครับเพื่อให้แก่พวกพี่น้องของเขาแล้วก็เพื่อให้แก่พระเจ้า And as a result of this sacrifice, และจากการถวายบูชาครั้งนี้ not only his father and the brothers, ไม่เพียงแต่
พวกพี่น้องของโยเซฟกับคุณพ่อคือยาโคบเท่านั้น but his descendants and even Egypt were saved. แล้วแต่ลูกหลานพงพันธุ์ทุกคนของเขาก็ได้รับความรอดได้รับการช่วยชีวิตให้รอดแม้กระทั่งชาวโลกแบบชาวอียิปต์ก็รอด Same thing with Jesus. เช่นเดียวกันกับพระเยซู He is the firstborn. พระองค์เป็นบุตรหัวปี Romans, let's turn to Romans chapter 8 verse 29. พระธรรมโรมบทที่8ข้อที่29 Can I, if you can find, can you read it out loud for us? ใครเปิดเร็วนะครับช่วยอ่านออกเสียงให้ฟังหน่อย Somebody find Romans 8:29. โรมบทที่8ข้อ29 And somebody find Colossians chapter 1 verses 13 through 18. อีกคนหนึ่งโคโลสีบทที่1ข้อ13ถึงข้อที่18ช่วยกันอ่านนะครับ Revelation chapter 1 verse 3 tells us those who read the word of God will be blessed. โรมบทที่8ข้อที่19เพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้วพระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนให้เป็นตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรของปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมาก Jesus is the first fruit of redemption. พระเยซูถือว่าเป็นผลแรกของการไถ่ Can somebody read Colossians chapter 1 verse 13? โคโลสีบทที่1ข้อ13ช่วยอ่านนะครับ พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืดและทรงย้ายเราเข้ามาไว้ในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ And then verse 15. ข้อที่พระคริสต์ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้าผู้ไม่ทรงปรากฏแก่ตาทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือทุกสิ่งที่ทรงสร้าง And then verse 18. แล้วก็ข้อ18 พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายคือคริสตจักรพระองค์ทรงเป็นปฐมทรงเป็นผู้แรกที่เป็นขึ้นจากตายเพื่อว่าพระองค์จะทรงเป็นเอกในทุกสิ่ง So Jesus became, thank you so much for reading. And I believe that God will bless you. ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ Jesus is the firstborn พระเยซูเป็นบุตรหัวปี of resurrection, ที่เป็นขึ้นมาจากความตาย firstborn of the people of God. แล้วก็เป็นบุตรหัวปีในท่ามกลางประชากรของพระเจ้า And Jesus is, 1 Corinthians 15 verse 45 tells us, และหนึ่งโครินธ์บทที่15บอกเราว่า Jesus is the second Adam, พระเยซูเป็นอาดัมคนที่สอง and he became a life-giving spirit. และกลายเป็นพระวิญญาณที่ให้ชีวิต And so he is the firstborn พระองค์เป็นบุตรหัวปี that gives life. ซึ่งให้ชีวิต And secondly, Jesus is the high priest. อย่างที่สองพระเยซูเป็นมหาปุโรหิต And in John chapter 19, ในยอห์นบทที่19 23 and 24, ข้อ23กับข้อ24 when Jesus is crucified, they strip him of his garments. เมื่อพระเยซูถูกตรึงนะครับเขาก็ฉีกเสื้อคลุมของพระองค์ And what they do, they divide that outer garment. สิ่งที่เดนิไว้ They divided the outer garment เขาเอาเสื้อคลุมของพระองค์มา into แบ่ง 4 กัน pieces. เป็น4ส่วน But inner garment, และในเสื้อคลุมนั้น they picked lots. ก็พากันจับฉลาก That inner garment is called keton in Greek. ชุดชั้นในนะครับเสื้อที่ใส่ชั้นในนั้นภาษากรีกเรียกว่าคริ Which สโตน came from the Hebrew word ketonet. ซึ่งก็มาจากคำในพระคัมภีร์เดิมภาษาฮีบรูที่บอกว่าคาร์เทเนต In Hebrews chapter 5 verse 10 tells us ในพระธรรมฮีบรูบทที่5ข้อ10บอกเราว่า Jesus is the high priest, พระเยซูเป็นมหาปุโรหิต eternal high priest เป็นมหาปุโรหิตนิรันดร์ in the order of Melchizedek. ตามแบบของเมลคีเซเดก And third, Jesus was the sacrifice atonement sacrifice. อย่างที่3นะครับพระเยซูเป็นเครื่องบูชาลบบาป
And so Joseph's life ชีวิตของโยเซฟ shows us สะท้อนให้เราเห็น that he represents Jesus. ว่าเขาเป็นเหมือนกับเงาเป็นเหมือนตัวแทนของพ So ระเยซู it's the fourth generation that will fulfill God's word and go into the land of Canaan. นั่นก็คือถ้าจะพูดอย่างนี้นะครับโดยสรุปก็คือคนรุ่นที่สี่ชั่วอายุที่สี่ที่จะรับพันธสัญญาและได้ครอบครองแผ่นดินคานาาน And that fourth generation is Joseph. คนรุ่นที่สี่จึงหมายถึงโยเซฟ But today, who is the true fourth generation that will fulfill God's will and take his people into the kingdom of heaven? แต่ว่าในทุกวันนี้นะครับในฝ่ายวิญญาณนั้นใครคือคนรุ่นที่สี่ที่จะพาประชากรของพระเจ้าไปยังแผ่นดินสวรรค์ Who's the fourth generation? The spiritual fourth generation. ใครคือรุ่นที่สี่ฝ่ายวิญญาณ In the Old Testament, Joseph. ในพระคัมภีร์เดิมคือโยเซฟ In the New Testament, ในพระคัมภีร์ใหม่คือ Jesus. พระเยซู You're wondering, but didn't I say we need to become fourth generation too? แต่เมื่อกี้อาจารย์เพิ่งบอกไปว่าพวกเราต้องเป็นคนรุ่นที่สี่ไม่ใช่หรือ How does that work? เกิดขึ้นได้ยังไง So lastly, let us think about ประการที่สี่ที่อยากให้เราคิดตาม fourth generation. คนรุ่นที่สี่ Problem is, Joseph died. เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือโยเซฟได้กลายเป็นอดีตไปแล้วตายไปแล้ว Where did he die? เขาตายที่ไหนครับ He died in Egypt ตายในประเทศอียิปต์ before the Exodus. ก่อนที่จะได้อพยพออกมาซะอีก Many years before the Exodus. หลายปีมากนะครับหลายร้อยปีก่อนที่จะได้อพยพออกมา So is God wrong? พระเจ้าพูดอย่างนี้เหมือนกับว่าทำนายเรื่องโยเซฟผิดไปหรือเปล่า God said in the fourth generation they will come back to Canaan. เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าในชนรุ่นที่สี่พวกเขาจะได้ออกมาสู่แผ่นดินคานาอัน But Joseph did not come back to Canaan. แต่โยเซฟรุ่นที่สี่ไม่มีโอกาสได้เข้าสู่แผ่นดินคานาอัน He died in Egypt. เขาตายในอียิปต์ About many generations later, หลายสิบรุ่นนะครับหลายสิบชั่วอายุคนต่อมา Moses leads the people out of Egypt. โมเสสเป็นคนพาคนอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ Even Moses cannot go into the land of แต่ Canaan. ตัวโมเสสเองก็ไม่มีสิทธิ์เข้าสู่แผ่นดินคานาอัน It's Joshua who leads them into Canaan. เป็นโยชูวาที่นำคนอิสราเอลเข้าสู่คานาอัน Is Joshua fourth generation? โยชูวาเป็นคนรุ่นที่สี่จริงไหม No. ไม่ใช่ So how does this work? แล้วทั้งหมดนี้เราจะอธิบายยังไงดี We have to understand this concept of the living. This idea about the living. ต้องเข้าใจแนวคิดเรื่องการมีชีวิตอยู่ Let us turn to Matthew ให้เราเปิดดูพระธรรมมัทธิว chapter 22. บทที่ 22 มัทธิว 22 Verse 32. ข้อ 32 Jesus says, พระเยซูตรัสว่า God, I am the God of Abraham เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัม and the God of Isaac พระเจ้าของอิสอัค and the God of Jacob. และพระเจ้าของยาโคบ And then he says, God is not the God of the dead, but of the living. แต่พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตายแต่เป็นพระเจ้าของคนเป็น Now, this is during the time of Jesus. นี่คือยุคสมัยที่พระเยซูยังมีชีวิตอยู่ Was Abraham alive or dead? ในสมัยที่พระเยซูมีชีวิตอยู่อับราฮัมเป็นหรือว่าตาย Dead, right? Physically. ฝ่ายร่างกายก็ตาย What แล้ว about Isaac and Jacob? อิสอัคกับยาโคบตายไหม But God says, I am the God of the living, แต่พระเจ้าตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าของคนเป็น
and he says, I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob. แล้วก็ลำดับคนเป็นที่ว่านั้นก็มีอับราฮัมอิสอัคยาโคบ Now, in the eyes of God, are Abraham, Isaac, and Jacob dead or living? ในสายตาพระเจ้าอับราฮัมอิสอัคยาโคบเป็นหรือตาย Dead or living? Living? God says, I am the God of the living, and I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob. พระเจ้าบอกว่าเราเป็นพระเจ้าของคนเป็นซึ่งคนเป็นที่พระเจ้าพูดก็มีอับราฮัมอิสอัคยาโคบ If God thinks Abraham, Isaac, and Jacob are dead, He would not say, I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob. เพราะถ้าหากพระเจ้าถือว่าอับราฮัมอิสอัคยาโคบตายแล้วพระเจ้าก็คงไม่บอกเราเป็นพระเจ้าของคนเป็นคืออับราฮัมอิสอัคยาโคบ I don't understand. งงไหม Let's think about Joseph. เรามาคิดถึงโยเซฟ First, อย่างแรกนะครับ passed over ในพิธี the line of death. โยเซฟนะครับก้าวข้ามเส้นแห่งความตายเส้นระหว่างความเป็นกับความตาย Now, what is the line of death? เส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตายคืออะไร We are studying genealogies. เรากำลังศึกษาลำดับพงศ์พันธุ์ We study genealogies of the living covenant of God. เรากำลังศึกษาพงศ์พันธุ์ของพันธสัญญาของพระเจ้าที่มีชีวิตอยู่ But human genealogy แต่ว่าลำดับพงศ์พันธุ์ของมนุษย์นั้น is the line of death. ถือว่าเป็นเส้นแห่งความตายเป็นเส้นสายของคนตาย In Genesis chapter 38, ใน 48, ในปฐมกาลบทที่ 48 Jacob calls Joseph ยาโคบนะครับก็เรียกโยเซฟมา and he tells him, bring your sons. Joseph had two sons, Ephraim and Manasseh. ก็สั่งโยเซฟว่าพาลูกของเจ้ามาซึ่งก็มีเอฟราอิมกับมนัสเส So, and then he says, I'm going to make your two sons as my sons. และยาโคบก็บอกว่าเราจะให้ลูกทั้งสองของเจ้ามาเป็นลูกของพ่อเป็นลูกของยาโคบเอง Abraham, Isaac, Jacob, and Joseph, right? ก็ถ้าตามลำดับนี้ก็มีอับราฮัมอิสอัคยาโคบแล้วก็โยเซฟ And then Joseph had โยเซฟมีลูกสอง Ephraim เอฟราอิม and กับ Manasseh. มนัสเส But what Jacob is saying is, แต่สิ่งที่ยาโคบกำลังบอกเราก็คือว่า he says, Joseph, you you move away. ก็คือให้โยเซฟออกนอกทางไป He says, I will make Ephraim and Manasseh as จะ my children. เอาเอฟราอิมกับมนัสเสมาเป็นพงศ์พันธุ์โดยตรง Now, where is Joseph now? แล้วโยเซฟไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ He's taken out of the genealogy. ถือว่าถูกตัดออกไปจากลำดับพงศ์พันธุ์ So out of the 12 tribes, there's no Joseph's tribe. จากพงศ์พันธุ์12 เผ่าเนี่ยไม่มีเผ่าโยเซฟนะครับ Instead of Joseph, you got Ephraim and Manasseh แท tribe. นที่จะเป็นเผ่าโยเซฟเผ่าเดียวกลายเป็นเผ่าลูกของโยเซฟ2 เผ่าคือเอฟราอิมกับเผ่ามนัสเส Where does Joseph belong to? แล้วโยเซฟไปขึ้นอยู่กับเผ่าไหน He's out of the genealogy. เขาถูกตัดออกจากลำดับพงศ์พันธุ์สายตรง He's free from the line of death. ก็คือโยเซฟเนี่ยไม่นับว่าอยู่ในพงศ์พันธุ์แห่งความตาย Of course, he physically died. คือฝ่ายร่างกายก็ตาย But from here, genealogy continues on. แต่ว่าจากยาโคบเนี่ยก็มีพงศ์พันธุ์สืบต่อกันไปเรื่อย Through Judah's lineage, ๆ โดยทางยูดาห์เผ่ายูดาห์ก็มาเป็นพระเยซู and Jesus is born. และพระเยซูก็เกิดมา
But is Jesus really from Judah's genealogy? แต่ว่าพระเยซูมาจากเผ่ายูดาห์จริงๆไหมเป็นเชื้อสายของยูดาห์จริงไหม Judah's genealogy represents Jesus' humanity. เผ่ายูดาห์นะครับลูกหลานของยูดาห์ลำดับพงศ์พันธุ์ของยูดาห์เนี่ยหมายถึงบ่งบอกถึงลำดับพงศ์พันธุ์ฝ่ายมนุษย์ของพระเยซู But Joseph represents Jesus' divinity. แต่ว่าโยเซฟเป็นเหมือนกับลำดับพงศ์พันธุ์ฝ่ายวิญญาณหรือว่าฝ่ายความเป็นพระเจ้านะครับ Jesus was in the line of Judah because his father Joseph was, and also his mother Mary were in the line of Judah. ก็คือเหตุที่พระเยซูถือว่าอยู่ในพงศ์พันธุ์ยูดาห์ก็เพราะว่าบิดาช่างไม้นะครับโยเซฟช่างไม้กับนางมาเรียก็มาจากพงศ์พันธุ์ยูดาห์ But did Jesus receive his father Joseph's blood? แต่ว่าพระเยซูได้รับกรรมพันธุ์นะครับสืบพงศ์พันธุ์ทางสายเลือดจากโยเซฟช่างไม้จริงๆไหม No relation, right? ไม่มีนะครับเป็นแค่ He came in the line of Judah to fulfill the promise of God. แต่ว่าพระเยซูมาเกิดในครอบครัวในตระกูลของยูดาห์ก็เพื่อทำให้พระสัญญาของพระเจ้าในส่วนของความเป็นมนุษย์สำเร็จเป็นจริง But Hebrews chapter 7 verses 1 through 3แต่ว่าพระธรรมฮีบรูบทที่7ข้อ1ถึงข้อ3บอกว่า tells us that Melchizedek, เมลคิเสเดก who is the righteous form of Jesus Christ ซึ่งเป็น in the end time, เป็นภาพนะครับเป็นสภาพแห่งความชอบธรรมของพระเยซู is without father, บอกว่าเมลคิเสเดกนั้นไม่มีกำเนิดไม่มีพ่อไม่มีแม่ without mother, ไม่มีแม่นะครับ and without genealogy. แล้วก็ไม่มีพงศ์พันธุ์ไม่มีที่มาของพงศ์พันธุ์ Jesus is God. ก็คือพระองค์มาจากสวรรค์นั่นเอง And so Joseph becomes a sign of the divinity of Jesus that is not bound by human genealogy. โยเซฟจึงเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าท่านเป็นต้นตระกูลของพระเยซูแต่ว่าไม่ได้อยู่ใต้อำนาจพงศ์พันธุ์ของมนุษย์แต่ว่ามาจากสวรรค์ Secondly, although Joseph was dead, we can say, and God acknowledges that the fourth generation went into Canaan because of his bones. แต่ว่าถึงแม้เหมือนกับโยเซฟจะตายไปแต่ว่าคนรุ่นที่ 4ก็คือโยเซฟเนี่ยนะครับกระดูกของท่านถูกนำไปไว้ในแผ่นดินคานาอัน Do you remember Joseph's bones? จำได้ไหมเรื่องกระดูกของโยเซฟ How important are Joseph's bones in this Exodus and wilderness journey? กระดูกของโยเซฟมีความสำคัญต่อการอพยพและการเดินในถิ่นทุรกันดารแค่ไหน This wilderness journey can be understood as caused by and resulted in the bones of Joseph. In other words, the purpose of this wilderness journey is Joseph's bones. ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งให้เราเห็นภาพเข้าใจง่ายขึ้นก็คือการอพยพและการเดินในถิ่นทุรกันดารก็เพื่อขนกระดูกของโยเซฟเพื่อจะเข้าคานาอันให้ได้ Let us turn to Genesis chapter 15, ถ้าเราดูในสมการบทที่ 50นะครับ verses 24 through 26. ข้อที่ 24 ถึงข้อที่ Joseph, when he was about to die, 26 เมื่อโยเซฟถึงเวลาที่ท่านใกล้จะตาย he gives hope to his people. กินก่อน Chapter 50, verses 24 through 26. ข้อ 24 นะครับโยเซฟก็ให้ความหวังแก่พวกพี่น้องว่าเราจะตายแล้วแต่พระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกท่านแน่ๆและจะพาออกไปจากดินแดนนี้ไป
ไปสู่ดินแดนที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับอับราฮัมอิสอัคและยาโคบโยเซฟให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลสาบานว่าพระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกท่านแน่ๆแล้วท่านทั้งหลายต้องนำกระดูกของเราไปจากที่นี่ And so Joseph gives hope to his people, saying God will fulfill his promise by sending you to Canaan. โยเซฟให้ความหวังแก่คนอิสราเอลว่าพระเจ้าจะเยี่ยมเยียนพวกท่านและจะพาพวกท่านเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน And he says, remember to take my bones. โยเซฟสั่งกำชับว่าจะต้องนำกระดูกของเราเข้าสู่แผ่นดินคานาอันด้วย And they embalmed his dead body. They mummified his dead เขา body. ก็ห่อศพโยเซฟไว้นะครับเป็นเหมือนกับมัมมี่ But they did not bury him. แต่ไม่ฝังไว้ They put him in a coffin แล้วก็บรรจุไว้ในโลงศพ and kept his body. แล้วก็รักษาร่างของท่านไว้ For the Israelites, สำหรับคนอิสราเอลนั้น the bones of Joseph became a sign กระดูกของโยเซฟจึงกลายเป็นสัญลักษณ์นะครับ to help them remember. เพื่อช่วยให้คนอิสราเอลระลึกถึง Every time they saw Joseph's coffin, ทุกครั้งที่เขาเห็นโลงศพของโยเซฟ although he's dead, ถึงแม้ว่าตัวโยเซฟตายไปแล้ว it is as though he is speaking to them. ก็ยังเป็นเหมือนกับมีเสียงบอกกับพวกเขาให้ความหวังพวกเขาว่า God will surely remember you พระเจ้าจะระลึกถึงพวกท่านแน่ and take you into Canaan. แล้วพาพวกท่านทั้งหลายเข้าสู่คานาอัน Jesus also died on the cross. พระเยซูก็ตายบนไม้กางเขน But is he dead? แต่พระองค์ได้ตายจริงๆไหมพระองค์ตายตลอดไปไหม Today, is Jesus dead? ทุกวันนี้พระเยซูยังตายอยู่ไหม Is he alive? พระองค์มีชีวิตอยู่ไหม Where? อยู่ที่ไหนครับ Where? In heaven In heaven? Way up there? สูง Where is he? Who says he's here today in my heart and in my life? พระเยซูใครบ้างที่เชื่อว่าพระเยซูอยู่ที่นี่และอยู่ในใจของเรา Amen? Then, what is the sign that you see and say, wow, Jesus died for me? อะไรคือเครื่องหมายที่บอกให้เรารู้ว่าพระเยซูได้ตายเพื่อเรา And he will take me into heaven. และพระองค์จะพาเราเข้าสู่คานาอันหรือเมืองบรมสุขเกษม What's the sign? อะไรคือเครื่องหมายนั้น Have you seen something like that looks like this? เคยเห็นแบบนี้ไหม What is this? นี่คืออะไร What happened on this thing? เกิดอะไรขึ้นบนไม้กางเขนนี้ This is where Jesus died. นี่คือที่ที่พระเยซู We ตาย get the sign of his death and we get reminded and we receive hope. เป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าพระองค์ตายไปแล้วแต่ขณะเดียวกันเป็นความหวังว่าเราจะถูกพาเข้าสู่คานาอันของเรา Joseph's death was a hope for the Israelites. ความตายของโยเซฟกลายเป็นความหวังสำหรับคนอิสราเอล And so, when they were coming out of Egypt during the Exodus, เมื่อพวกเขาออกจากประเทศอียิปต์ผ่านทางการอพยพ Exodus chapter 13, verse 19, อพยพบทที่ 13 ข้อที่ 19 Moses takes the body of the bones of Joseph and comes out of Egypt. โมเสสก็สั่งให้เอากระดูกของโยเซฟออกมาจากประเทศอียิปต์ด้วย And then what happens to the bones? แล้วเกิดอะไรขึ้นกับกระดูกนั้น Have you heard anything about the bones in the wilderness? มีได้ยินบรรยายถึงเรื่องราวของกระดูกอะไรไหมในถิ่นทุรกันดารมีไหม No, right? Maybe. It was too heavy, they threw it away. มันหนักเกินเขาก็เลยพากันทิ้งไปเลยใช่ไหม Did they lose the bones in the Red Sea? หรือว่าข้ามน้ำทะเลแล้วมันจมหายไปกับทะเลแดง Where did it go? แล้วกระดูกหายไปไหนกระดูกอยู่ที่ไหน In Joshua ในโยชูวา chapter 24, บทที่ 24 when they come into the land of Canaan, เมื่อเขาเข้ามายึดครองแผ่นดินคานาอันแล้ว
and then they conquer the land. แล้วก็ชนะแผ่นดินนั้นยึดครองแผ่นดินนั้น So ได้ wilderness journey 40 years, เดินอยู่ในถิ่นทุรกันดาร40 ปี and then 16 years in conquering the land. แล้วก็ใช้เวลาอีก 16 ปีในการทำสงครามยึดครองแผ่นดินคานาอัน And finally, after that, หลังจากนั้น they buried the bones. Verse 32. They buried the bones of Joseph. ข้อที่ 32 นะครับก็บอกว่าเขาจึงฝังกระดูกของโยเซฟไว้ They fulfilled the promise. เขาทำตามคำสัญญา What is bone? กระดูกคืออะไร In Genesis chapter 2, ในปฐมกาลบทที่ verse 23 is it? When God created, 2 เมื่อพระเจ้าสร้าง made woman for Adam, พระเจ้าสร้างภรรยาให้แก่อาดัม what does Adam say? อาดัมบอกว่าอะไรครับ นี่แหละกระดูกจาก You are the bone of my บอกผู้ bones. หญิงว่าเจ้าคือท่านคือกระดูกจากกระดูกของเรา Ladies, who's married? Anybody married? Any woman who's married ผู้หญิง here? ผู้หญิงที่ Married? แต่งงานแล้วยกมือขึ้นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วยกมือขึ้น Married. God bless you. ขอพระเจ้าไว้ก่อนนะครับ Imagine your husband says, "You are my bone." ลองนึกภาพสามีบอกกับเราว่าท่านคือกระดูกของ Do you เรา Thank you so. ขอบคุณครับ Do you, is that a word? ปลื้มไหมสามีบอกอย่างนี้ Is that an expression of endearment? You are a bone. เวลาบอกว่า You are my bone. คุณคือกระดูกของผมนี่มันซึ้งไหม Married husbands,ผู้ชายที่แต่งงานแล้วยกมือขึ้นหน่อย tonight go home คืนนี้กลับไปบ้านนะครับ and tell your wife, บอกภรรยากระซิบที่ข้างหู "You are my bone." คุณคือกระดูกของผม What do you think will happen? คิดว่าจะได้รางวัลอะไรไหม What does it mean? And then in ความหมายของข้อนี้คืออะไร ในเอเชียเคียวบอกว่า Ezekiel 37, we know บทที่ 37 มีเรื่องวางเขากระดูก there's แห้ง dead bones, กระดูกแห้งตายเต็มไปในหุบเขานั้น but there's water flowing down from the temple แต่ก็มีแม่น้ำที่ไหลมาจากพระวิหาร and brings the bones และ back to ทำ life. ให้กระดูกนั้นกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง Bone in Hebrew ภาษาฮีบรูนะครับคำว่ากระดูก is etsem. คือคำว่า Etsem. เอสเซมนะครับกระดูก This means bones, แปลว่ากระดูก structure, โครงสร้าง or same, หรือว่า very เซน same, มี equal. เหมือนกันนะครับคำว่ากระดูกแปลว่าเหมือนกันหรือว่าเป็นของแท้ This same can be translated as self. คำว่าเหมือนกันนะครับแปลว่าตัวตนเดียวกัน So when Adam is telling Eve, the woman, "You are bone of my bones," he's saying, "You are myself." เมื่ออาดัมบอกกับอีฟนางเอวาบอกว่าเจ้าท่านเป็นกระดูกจากกระดูกของเราแปลว่าเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนกับร่างกายของเราเองเป็นชีวิตของเราเอง It represents the very foundation and essence ก็คือเป็นแก่นแท้ของความเป็นตัวตนของเรา of the person. ของบุคคลนะครับ So in the Bible, ดังนั้นในพระคัมภีร์ those who are cursed, God says, crush their bones or burn their bones. เมื่อคนถูกปรับโทษหรือถูกสาปแช่งพระเจ้าจะบอกว่าให้หักกระดูกของเขาแล้วก็เผาทำลายกระดูกนั้นทิ้ง But and the psalmist says when he's really accursed or really going through difficult times, he says, "My bones are drying up." ในหนังสือสดุดีนะครับเมื่อผู้เขียนสดุดีมีความทุกข์เขาก็บอกว่ากระดูกของข้าพเจ้ากำลังแห้งผาก But if the bones are still there, แต่ถ้าหากยังมีกระดูกอยู่ตรงนั้น that is a hope that the essence of the person is still there. ก็แปลว่าตราบใดที่ยังมีกระดูกก็ยังมีแก่นแท้ชีวิต
ของเขายังมีความหวังอยู่ That's why in Exodus เพราะเหตุนี้ในพระธรรมปฐมกาลอพยพ chapter 12 verse 46, บทที่ 12 ข้อที่ 46 during the Exodus they had Passover and they ate the Passover lamb. เขาก็มีพิธีปัสกาแล้วก็มีการกินเนื้อลูกแกะปัสกา And God told them, do not break the bones of the lamb. พระบัญชาของพระเจ้าก็คืออย่าหักทำลายกระดูกของลูกแกะ They did not know what that meant. ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจความหมาย But in John chapter 19 verse 33, ในยอห์นบทที่ 19 ข้อที่ 33 let us turn to John chapter 19. We are almost done. มาถึงตอนท้ายแล้วนะครับให้เราเปิดดูยอห์นบทที่ 19 ข้อ 33 John chapter 19 verse 33. ข้อ 33 บทที่ 19 Usually when they have to hurry up and kill the person on the cross, they break the bones, break the legs. หลายครั้งนะครับวิธีที่จะทำให้นักโทษตายเร็วๆเขาจะทุบหรือหักกระดูก But seeing that Jesus was already dead, they did not break his legs. แต่เมื่อมาถึงพระเยซูเห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วจึงไม่ได้ทุบขาของพระองค์ Verse 36, ข้อ 36 it says, For these things came to pass to fulfill the scripture, not a bone of him shall be broken. ข้อ 36 เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อให้เป็นจริงตามข้อพระคัมภีร์ที่ว่าพระอัฐิหรือว่ากระดูกของพระองค์ไม่หักสักชิ้นเดียว What is so important about Jesus' bones? กระดูกของพระเยซูสำคัญมากแค่ไหน That God did not want his bones to be broken. ทำไมพระเจ้าจึงปกป้องไม่ให้กระดูกของพระองค์หัก It's because the bones represent his essence. ก็เพราะว่ากระดูกของพระองค์เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตแก่นแท้ของพระองค์ Upon our bones exist our flesh and blood. จากกระดูกของเรานะครับเป็นโครงสร้างจึงทำให้เนื้อและก็หนังของเราคงรูปอยู่ได้ Jesus said, Eat my flesh and drink my blood. พระเยซูบอกว่ากินเนื้อของเรากินเลือดของเรา The bone represents the very essence of what he was trying to give to us. แต่ว่ากระดูกนั้นคือสัญลักษณ์ของสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พระองค์อยากจะมอบให้แก่เรา His bones represent the very self, he himself. กระดูกของพระองค์เปรียบเหมือนกับแก่นแท้ชีวิตแท้ของพระองค์ที่อยากยกให้แก่เรา So when the Israelites were carrying the bones of Joseph, เมื่อคนอิสราเอลหากระดูกของโยเซฟออกมา their mindset is not dead person. ความคิดของเขาไม่ใช่การหามศพคนตาย They're carrying the faith and the covenant of Joseph. แต่เขากำลังแบกพันธสัญญาที่มีอยู่ในชีวิตของโยเซ They ฟ are carrying their Savior. เขากำลังแบกกำลังขนย้ายผู้ช่วยให้รอดของเขาออกมา And so the bones of Joseph become the beginning and the end of the wilderness journey. ดังนั้นกระดูกของโยเซฟจึงถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการอพยพและก็เป็นจุดสิ้นสุดเวลาของการจบสิ้นการอพยพนั้นด้วย Whose bones do we need to carry? กระดูกของใครที่เราจะต้องขนและหามออกมา The carriers of those bones will become they came into Joseph. Okay, do you understand? Joseph said it's Joseph's faith that is carrying the Israelites through the wilderness into Canaan. ความเชื่อของโยเซฟนะครับก็คือสิ่งที่เกื้อหนุนสิ่งที่นำพาคนอิสราเอลให้ฝ่าฟันการเดินทางในถิ่นทุรกันดารไปได้ Joseph's faith is alive, although Joseph was dead. ถึงแม้ตัวของโยเซฟจะตายไปแล้วแต่ความเชื่อของโยเซฟยังมีชีวิตอยู่ And so those who believed in Joseph's word, they came into his faith. ดังนั้นคนที่เชื่อในคำของโยเซฟจึงกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในความเชื่อของโยเซฟด้วย Although they were carrying Joseph's bones, ถึงแม้เขากำลังแบกกระดูกของโยเซฟอยู่ it was Joseph's faith leading them. แต่จริงๆแล้วความเชื่อของโยเซฟคือสิ่งที่นำทางชีวิตของพวกเขา So they became part of the fourth generation. เขาจึงกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของคนรุ่นที่สี่ Whose
bones do we need to carry now? ตอนนี้เราจะต้องแบกกระดูกของใคร Jesus' bones. กระดูกของพระเยซู Do you have Jesus' bones? ตอนนี้มีใครเก็บกระดูกของพระเยซูไว้บ้าง This is the bones of ก็ Jesus. นี่กระดูกของพระเยซูก็คือหนังสือพระคัมภีร์นี่ Who's going to carry it? ใครจะถือพระคัมภีร์ไปบ้าง Are you going to let it down? เราจะทิ้งพระคัมภีร์ไปอย่างนี้ไหม Because it's so heavy? เพราะว่ามันหนักเกินไปหรือเปล่า Because it's so hard? เพราะว่ามันเข้าใจยากหรือเปล่า Because the Amalekites are attacking us? เพราะว่าพวกอามาเลกกำลังเข้ามาโจมตีเรา The people who are carrying the bones of Joseph, คนอิสราเอลที่ต้องหากระดูกของโยเซฟ their names are not acknowledged. ไม่มีการเอ่ยชื่อของพวกเขาในพระคัมภีร์ด้วยซ้ำ When there's enemies attacking, they could not let it down and run away. แต่เมื่อพวกศัตรูยกทัพมาโจมตีเขาไม่สามารถทิ้งกระดูกนั้นแล้วก็พากันหนีเอาชีวิตรอด Even if I die, I have to still carry the bones. มันมีความหมายว่าถึงจะต้องตายก็ต้องยอมตายโดยไม่ทิ้งกระดูก Was it light or heavy? ตรงนี้เป็นถือว่าหามลงศพมันเบาหรือว่ามันหนัก Is carrying the word of God light or heavy? การที่เราต้องแบกพระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่เบาหรือสิ่งที่หนัก Is it convenient or not convenient? มันสะดวกสบายไหมหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก Is it restricting or freeing? มันเป็นสิ่งที่มี Liberating. เสรีภาพหรือว่าเป็นสิ่งที่เหมือนกับมีข้อผูกมัดข้อกำหนด Your friends say, hey, let's go play and go party. เพื่อนบอกว่าพากันไปเลี้ยงฉลองหน่อยดีไหมไปงานปาร์ตี้ You're carrying Joseph's bones. แต่เรากำลังแบกกระดูกของโยเซฟอยู่ I want to go, โอ้อยากจะไปเหมือนกัน but I have to take Joseph's bones with me. แต่ต้องเอากระดูกโยเซฟไปด้วย It's not easy, ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหม but it is possible แต่เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ only when the bones are alive to you. เป็นไปได้ก็ต่อเมื่อ กระดูกนั้นกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตสำหรับเรา Let us look at one more verse. ให้เราดูอีกข้อหนึ่ง Mark chapter 15. มาระโกบทที่15 Verse 43. มาระโกบทที่15 43. Oh, Chapter see. 15, verse 43. ข้อ43 Pastor, can you read that verse? โยเซฟจากอาริมาเทียซึ่งเป็นสมาชิกสภาและเป็นที่นับถือของคนทั้งหลาย อีกทั้งยังเป็นคนที่กำลังคอยแผ่นดินของพระเจ้า ไปหาปิลาตด้วยความกล้าหาญเพื่อขอพระศพของพระเยซู He asked for the body of Jesus. โยเซฟชาวอาริมาเทียไปขอพระศพพระเยซู Isn't it interesting? Now, sometimes- Jesus' dad is Joseph. Jesus' dad is Joseph. พ่อของพระเยซูมีชื่อว่าโยเซฟ And the one who took Jesus' dead body was Joseph also. และคนที่มาขอพระศพพระเยซูก็ชื่อโยเซฟ Anyway, here Joseph of Arimathea อันนี้เป็นโยเซฟชาวอาริมาเทีย asks for the body of Jesus. มาขอพระศพพระเยซู And then Pilate, จากนั้นปิลาตนะครับ verse 44, ข้อที่44 Pilate wondered if he was dead by this time. ปิลาตก็ประหลาดใจว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์แล้วหรือจึงเรียกนายร้อยมาถาม Verse 45, ข้อที่45เมื่อรู้เรื่องจากนายร้อยแล้วท่านจึงมอบพระศพให้แก่โยเซฟ he granted the body to Joseph. เขาก็ยอมให้อนุญาตให้โยเซฟรับพระศพไป In Greek, these two bodies are different. ในภาษากรีกนะครับร่างสองร่างนี้แตกต่างกัน When Joseph asks for the body, เมื่อโยเซฟอาริมาเทียขอพระศพ it's soma. ตรงนั้นใช้คำว่าโซมาซึ่งหมายถึงร่างกาย But when Pilate gives up the body, he says ptoma.
แต่ว่าเมื่อปิลาตยกพระศพให้นะครับภาษากรีกใช้คำว่าพันโตมา What's the difference? สองคำใช้คำบรรยายถึงศพนะครับแต่มีภาษากรีกสองคำ Soma is just body. คำว่าโซมาก็คือร่างกาย Apostle Paul uses this word to refer to the church as the body of Christ. ซึ่งเปาโลก็บอกว่าคริสตจักรคือโซมาหรือว่าร่างกายของพระเยซู So it has a connotation that it is a living body. ซึ่งหมายถึงร่างกายที่ยังมีชีวิตอยู่ But Pilate says, แต่ปิลาตใช้คำว่าพันโตมา carcass, dead body. คือศพนะครับหรือว่าร่างกายที่ตายแล้ว To you, is Jesus Soma or Ptoma? สำหรับเราพระเยซูเป็นโซมาหรือว่าสิ่งที่ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายแล้ว Soma? But think about it, day by day, is he Soma or is he Ptoma? ลองคิดดูแต่ละวันในชีวิตจริงว่าวันนี้พระเยซูตายหรือว่าพระเยซูมีชีวิตอยู่สำหรับเรา In our heads, he's Soma, but when I want to go and commit sin, I say Ptoma. แต่บางทีในหัวของเรามีคือรู้ทางหัวสมองว่าพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าพออยากจะไปงานเลี้ยงกับเพื่อนพระองค์ตายแล้วนะครับ Are you the ones that are carrying the bones of Jesus? เราเป็นคนที่กำลังแบกกระดูกของพระเยซูจริงไหม Let's have a time of meditation at this อยาก time. จะให้เราคิดเคร่งครวญด้วยกันในเวลานี้ By carrying the bones, ในการที่เราแบกหามกระดูก the wilderness journey begins. ทำให้เกิดการอพยพในถิ่นทุ The รกันดาร wilderness journey seems like it's difficult, การเดินในถิ่นทุรกันดารอาจจะดูเหมือนว่ายากลำบาก but during that time, God provided everything. แต่ว่าเมื่อเราถึงเวลาจริงๆพระเจ้าก็จะเตรียมทุกอย่างไว้หมด God protected their health. พระเจ้าทำให้เขามีสุขภาพที่ดี As long as they walked with God, ตราบเท่าที่พวกเขาเดินไปกับพระเจ้า there was no problem. ก็ไม่มีปัญหาเลย There was no lack. ไม่มีการขัดสน Today, I'd like to ask you to ask yourself and promise in your heart. วันนี้ผมอยากจะท้าทายให้พี่น้องถามตนเองแล้วก็ทำสัญญาใจกับพระ Jesus, เจ้า I want to be the one that will carry your bones. ให้เราสัญญาในใจของเราว่าพระเยซูเราอยากจะเป็นคนที่แบกหามกระดูกของ I will not let it down. เราจะไม่มีวันปล่อยทิ้งไป When we have that kind of commitment, เมื่อเรามีการอุทิศตนแบบนี้ whatever problem you may have today, ไม่ว่าเราจะเจอกับปัญหาใดๆในชีวิตวันนี้ Jesus will say, I'll take care of that. พระเยซูก็จะบอกว่าเราจะดูแลเอง You carry my bones, I'll carry your problem. เจ้าแบกกระดูกของเราเราจะแบกปัญหาให้เจ้าเอง So let us pray at this ให้ time. เราอธิษฐาน